นะคะเราจะไปทำภารกิจพิเศษให้กับแขกผู้มีความสำคัญเรานัดกันกี่โมงคุณฟรังวันนั้นกี่โมงครับวันนี้ตรงย่างตรง เพ สุด ราะว่าเขาอะคิดผิด เป็นเลขาค่ะไม่ใช่เป็นบัญชีงานตัวเลขก็ต้องให้บัญชีทำหิวแล้วอะที่นี่มีอะไรกินบ้างฮัลโหลสวัสดีค่ะเราให้ฟังกันทุกคนวันนี้นะคะทุกคนเราเนี่ยดูอะให้ทายแต่งตัวเหมือนอาชีพอะไร ก็คือวันนี้นะคะเราจะไปทำภารกิจพิเศษให้กับแขกผู้มีความสำคัญมากท่านหนึ่งนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะฟรังจะไปเป็นเลขาค่ะซึ่งวันนี้นะคะคนที่เราจะไปเป็นเลขาให้เนี่ยก็คือคุณพีสาริตนั่นเองนะทุกคนหรือว่าพีนั่นเองนะคะก็คือจริงๆอ่ะคือหลายคนอาจจะรู้หรือหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะก็คือพีเนี่ยนอกจากเขาจะมีงานทางวงการบันเทิงบ้างแล้วเนี่ยเขาก็ทำธุรกิจมากมายอะไรเงี้ยเราเห็นมาตั้งแต่แรกๆเลยที่ตอนแรกพีทำแบบร้านเสื้อนู่นนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วคือตอนเนี้ยพีมันก็ไปทำตู้สติกเกอร์ทุกคนที่มันฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองในตอนนี้นะคะก็คือ The Sculpture บอกพีไปว่าเราอยากรู้อยากคุยว่าแบบทำไมพีถึงแบบมาทำธุรกิจนู่นนี่ทำไมถึงสนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมถึงต้องแบบมาทำตู้สติกเกอร์อะไรเงี้ยแล้วก็คือวันเนี้ยฟรังจะขออนุญาตไปเป็นเลขาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยดูซีรีส์พวกแบบเลขาคิมอยากลองเป็นเลขาบ้างแต่ว่าไม่ใช่เจ้านายคนนี้ได้ไหมแต่ว่าเอาเหอะเจ้านายเจ้าแรกก็อาจจะประมาณนี้เราเลือกมากไม่ค่อยได้แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราทำงานดีแล้วมีคนเห็นเนี่ยก็จะมีคนให้เราไปเป็นเจ้านายอีกตอนนี้นะคะเราถึงออฟฟิศของคุณพีแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้คุณพีเขาจะทำอะไรบ้างนะคะไปค่ะฮัลโหลค่ะเจ้านายถึงแล้วค่ะมันคือตึกนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณพีมีอะไรให้รับใช้คะวันนี้มาทำงานสายที่ไหนอยู่เนี่ยงานสายมากเลขาหรือทำเล่นกล้ามากที่มาเป็นเลขาเขาอ่ะไม่เรานัดกันกี่โมงเรานัดกันกี่โมงคุณฟรังวันนั้นกี่โมงครับวันนี้เรานัดกันบ่ายสองตอนนี้มันกี่โมงแล้วครับนี่มันกี่โมงแล้วค บ่า รั ย บ สองสองเท่าไหร่ครับ8 นาทีค่ะเลขาฟังได้ไหมคะชอบไหมคะก็เดี๋ยวต้องดูจากการทำงานวันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้คะแนนบ้างเดี๋ยวเรามาให้คะแนนแบบเป็นเลขาได้ค่ะโอเควันนี้เราวัดจากอะไรดี1คือ performance ในการทำงานได้ค่ะมาค่ะบวกเลข1หรือเพิ่ม2ค่ะ2คือความไวในการทำงานได้ค่ะ3คือความชอบส่วนตัวของกูในการทำงานอย่างนี้ว่าตกแน่ มี3คะแนนวันนี้เดี๋ยว analyze ให้แล้วถ้าผ่านเราได้เลย500,000เดี๋ยวให้เงินรางวัล500,000 บาทมึงถ้ากูให้เงินรางวัล500,000แบบรายการมึงต้องดังแล้วอะเฮ้ยดังแน่ๆเนี่ยทุกคนคะถ้าพีให้500,000เนี่ยมันต้องดังแน่ๆใช่ไหมเฮ้ยมาค่ะพร้อมค่ะให้ทำอะไรบ้างคะอยากกินน้ำไหมคะขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปบนออฟฟิศดีกว่าวันนี้เสร็จครับอันนี้มีไปรษณีย์มาส่งนะครับเดี๋ยวรบกวนช่วยคุณฟันช่วยเอาไปส่งที่ข้างบนนะครับอยู่ข้างบนอยู่ตรงไหนเปิดดิคะเปิดอ้าวเลขาก็เปิดได้นะเนี่ยชั้นไหนคะที่นี่คือที่ไหนคะที่นี่ก็คือเป็นแบบว่าออฟฟิศนะครับเป็นออฟฟิศแล้วก็จริงๆมันจะเป็นหน้าร้านด้วยแหละแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเป็นหน้าร้านแบบรูปแบบไหนยังไม่เสร็จก็เลยเดี๋ยวเรากำลังแบบค่อยๆทำกันอยู่แล้วถ้ามันเสร็จก็คือเดี๋ยวจะแบบค่อย opening อีกทีแต่ก็คือตัวนี้เป็นแบบเป็นหลังบ้านของ Sculpture Bangkok ก็จะมีทีมงานอะไรเงี้ยก็คือวันนี้จริงๆคืออยากจะมาคุยกับพีในบทบาทที่แบบคนอาจจะไม่ค่อยได้รับรู้หรือเปล่าหรือคนรับรู้กันหมดแล้วก็ไม่รู้ก็คือบทบาทที่ไม่ใช่เรื่องของแบบในวงการบันเทิงอะไรอย่างงี้ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในธุรกิจที่พีทำก็คือ The Sculpture ใช่คือจริงๆก็คือมีทำกับปิ่นก็คือเป็นพาร์ทเนอร์อีกคนนึงก็เป็น founder หลักของ Sculpture แล้วเราก็เข้ามาจอยกับเขาก็เลยเหมือนแบบมาเวิร์กกันแบบคนละส่วนอะไรอย่างเงี้ยคือหลักๆพี่ก็จะดูเรื่องแบบ business model เรื่อง finance เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วยกันดูแลภาพรวมหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วทำไมอยู่ๆเธอแบบอยู่ๆมาทำหมายถึงว่าแกเรียนสถาปัตย์อารมณ์ไม่จริงๆตอนเด็กกูเกลียดเลขมากจริงตอนเด็กคือเกลียดเลขมากตอนเด็กคือเกลียดเลขมากตกเลขทั้งหมดตั้งแต่เด็ก
แล้วก็จริงๆคือเพิ่งเริ่มชอบตอนเหมือนแบบกำลังจะเข้ามหาลัยเว้ยจะเข้ามหาลัยใช่ไหมมึงก็ต้องไปเรียนเลขแบบเอาสอบ SAT สอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเจอครูแบบครูติวที่เก่งแล้วดีแล้วแบบใจดีอ่ะแล้วเขาสอนดีแล้วพอเขาสอนดีปุ๊บคือมันแบบมันเก็ตมันไม่ต้องจำมันไม่ต้องจำเลยมันเก็ตเลยแล้วพอเก็ตแล้วก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคแบบเข้าใจแล้วว่าจริงๆมันมีความสนุกอยู่แต่ก็คือตอนนั้นไม่ทันแล้วไงก็เรียนแบบออกแบบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าระหว่างเรียนออกแบบก็คือชอบนะชอบคำนวณชอบคิดชอบเลยแต่เธอดูแบบชอบทำนู่นทำนี่มาอยู่แล้วปะเหมือนตอนแรกทำเสื้อนู่นนี่ใดๆมันมึงไงมึงก็ชอบอ่านหนังสือชอบไหมกูไม่ชอบอะไรเลยตอนนี้กูเริ่มชอบที่นี่แล้วมึงกูว่ากูเหมาะกับที่นี่นะใช่วันนี้กูเลยจะมาทำงานที่นี่อ๋องั้นก็นี่เลยแล้วเดี๋ยวมึงไม่ต้องทำงานที่นี่แล้วนะเดี๋ยวกูทำงานที่นี่แทนโอเคมีปากกาไปด้วยนะดีมากคือจริงวันนี้เป็นงานทั้งหมดที่ต้องทำของพี่วันนี้แต่ว่าก็ใช้เลยก็ใช้เลยไหนมึงก็มาทำคอนเทนต์เลยไม่รู้มึงก็ช่วยนับอันนี้ให้กูหน่อยละกันนับเลยนะคืออันนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็น petty cash ก็คือเป็นแบบเงินสดย่อยก็จะเป็นเวลาแบบน้องๆมาเบิกค่า Grab ค่ารถค่าส่งไปรษณีย์ค่าอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้คือเราก็ต้องมาบวกไงว่าเงินไม่ได้ตามนี้จริงหรือเปล่าได้นับง่ายมากก็คือนับว่ามีกี่ใบนับตามนี้ก็คือบวกเลขเหรอบวกเลขโอเคตามนี้ไปเรื่อยๆต้องคิดเลขเอาบวกเลขก่อนบวกเลขอย่างเดียวได้ค่ะมาเนี่ยมันก็จะแม็กเป็นชุดคือเอาจริงตั้งแต่เปิดบริษัทมาก็คือเพิ่งรู้ว่าแบบทุกอย่างคือต้องละเอียดมากโดยเฉพาะในเชิงของบัญชีเพราะว่าเราต้องยื่นแบบนึกออกไหมความเป็นบริษัทภาษีสัมภาระใบบ้าบออะไรไม่รู้คือเยอะมากเราทุกอย่างมันคือต้องมีแบบโชว์หลักฐานที่แบบชัดอ่ะก็คืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีทั้งหมดสมมติแบบพนักงานจะเบิกแกร็บใช่ป่ะเป็นแกร็บก็คือต้องเป็นมาเป็นแบบเป็นใบเสร็จแกร็บอ่ะแล้วเราก็ฝากคนฟังบวกเลขก่อนนะครับว่าเลขเนี่ยตรงหรือเปล่าสบายบวกเกินเลยว่าแล้วบวกเกินก็แค่ก็ต้องบวกใหม่ก็แค่นั้นแหละครับจนกว่ามันจะพอดีกันเลยอย่างเงี้ยมึงกูชวนคุยเยอะๆแล้วมึงงงไหมไม่งงกูเนี่ยประสาทแต่ถ้างงก็เงินมึงทั้งนั้นอ่ะเท่ากันปะไม่เท่าอ่ะไม่เดี๋ยวก่อนมันอาจจะมีบางใบที่แบบมันซ้อนกันแน่เลยฉันว่าความยากความง่ายของการมาทำอ่ะมึงว่าส่วนไหนที่ยากและส่วนไหนที่แบบของการทำงานใช่ไหมสนุกส่วนไหนที่สนุกแล้วก็ส่วนไหนที่แบบรู้สึกว่าแบบยากจังเลยจุดนี้โอ้ยเยอะเลยเยอะก็ถ้าเอาสนุกเลยก็น่าจะเป็นแบบการที่เราเห็นอะไรสักเซสอะนี่เราจะไหนหมายถึงว่าสมมุติเราแบบคุยกันภายในทีมว่าแบบเฮ้ยเราอยากทำอันนี้กันอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งที่มันแบบเกิดขึ้นสำเร็จแล้วก็คือแบบแฮปปี้ดีเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราแบบมีปัญหาหลังบ้านเยอะๆมันก็จะเหนื่อยไม่เราต้องบวกเลขแดงใช่ปะต้องเอาเลขแดงเนาะเอาใหม่เนาะเอาเลขแดงเอาใหม่ได้วันนี้วันอาทิตย์ก็ทำงานหรอจริงๆไม่ทำแต่มึงว่างวันนี้ไงตกแต่งโรยหน้าเหรอคะอันนี้ไม่ก็มีน้องไอทีซัพพอร์ตเขาก็จะทำวันนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องมอนิเตอร์เพราะว่าของเรามันเปิดสาขามันเปิดทุกวันอ่ะ7 วันอ่ะยิ่งเสาร์อาทิตย์ก็ยิ่งคนเยอะไงจริงสยามอะไรอย่างเงี้ยตรงย่างตรงเหรอเพราะว่าเขาอ่ะคิดผิดไม่เรียกไม่มาจัดการที่สองทำมันเท่ากันเท่าไหร่นะ19274ใช่เรา move ไป exercise อื่นเลยเพราะว่ามีงานอีกเยอะอะไรนะครับเมื่อคืออะไรขึ้น2011ทำไมบวกแล้วไม่ได้จบไปอันนี้ถือว่า mission fail นะฮะเป็นเลขาค่ะไม่ใช่เป็นบัญชีงานตัวเลขก็ต้องให้บัญชีทำอันนี้ที่เลขาต้องทำนะครับคือเลขาที่นอกจากเอกสารที่ต้องดูแลแล้วเนี่ยก็จะต้องลงพื้นที่จริงด้วยนะครับคือเราเนี่ยจะซื้อชั้นวางสต็อกอันนี้คือห้องเก็บสต็อกของเราแบบอุปกรณ์อะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะมาวัดว่าแบบเราจะต้องซื้อชั้นขนาดประมาณเท่าไหร่คุณฟังช่วยจดให้หน่อยได้ไหมครับช่วยจดเหรอคะช่วยจดได้ค่ะ2 เมตรมึงจะจดเส้นพื้นเนี่ยทุกเมตรค่ะเดี๋ยวปากกาคะโทรศัพท์มีไหมไม่มีค่ะไม่ได้เอามาเหรอมีค่ะยืมหน่อยขับปากกล้องเนี่ยจะวัด2 ช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกก็คือ2 เมตร 30โอเคเรียบร้อยอันนี้โอเคนะมิชชั่นนี้ให้ผ่านนะครับแน่นอนค่ะรบกวนช่วยส่งให้หน่อยได้ไหมครับเก่งจังเลยนะเนี่ยคุณเลขาแน่นอนค่ะว้าวทรัพย์สินมากมายเอาจริงเอาไปอันหนึ่งก็พีไม่รู้หรอก
ไม่เหรอไม่เลยค่ะไม่ตั้งใจทำงานเลยเนี่ย มาแล้วค่ะ หมวกคุ้นๆนะเนี่ยหมวก มาจากบ้าน อ๋อโอเค หมวกสวยเนาะ สวยนะหมวกรุ่นเนี้ยเป็นแบบรุ่นใหม่เอ้าของร้านนี้เหรอคะ อันนี้ซื้อมาหนิใช่ไหม ไม่นะคะซื้ออีกที่หนึ่งร้านข้างๆอะค่ะ อ๋อพอดีร้านข้างๆไม่มีขายออนไลน์อย่างเดียวนะฮะ เพราะว่าเราจะเป็นเลขาที่ดีค่ะเราแบบมี ซัพพอร์ต royalty ซัพพอร์ตบริษัท ถูก ไม่ว่าบริษัทจะทำโปรดักต์อะไรก็ซื้อหมดเลย ถูกต้อง โอ้โอเค นี่ถ้าเห็นว่ามีแบบสีอื่นๆด้วยเนี่ยก็เป็นการซัพพอร์ตทั้งหมดเลย หมายถึงว่าคุณพีต้องซัพพอร์ตพนักงานใช่ไหมคะ ยินดีมากเลยค่ะ เอาแบบทุกสีเลยนะคะ ทุกสีทุกแบบเลยนะ มีเสื้อด้วยไหมคะ มีเสื้อด้วยนะฮะ มีเสื้อด้วย ใช่ โอเค จริงๆก็เป็นเลขาเนาะเป็นเลขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมสกับเจอก็ให้เลยอ่ะจริงๆเลยมึงก็เอาไปมึงใส่แล้วใส่เลยกูไม่ขายต่อให้ลูกค้าหรอก เล่หรือหัวก็ไม่สาใครจะไปขายต่อเนาะ ไหนคะจะให้ดิฉันทำอะไรคะ เดี๋ยวจะปริ้นช่วยไปหยิบเอกสารให้หน่อยสิ ได้ที่ไหนคะ หยิบที่เครื่องปริ้นอะ อยากรู้ว่าพวกนี้คือแบบอยู่ๆมันก็รู้เองอย่างเงี้ยหรอหรือว่าเธอต้องแบบมีไปเรียนก่อนปะเรียนพวกแบบคอร์สบิสเนสหรืออะไรอย่างงี้ก่อนที่จะแบบรู้ปะหมายถึงว่าทุกอย่างแบบเห็นแบบมีแบบพวกแฟ้มพวกแบบพองอดออะไรพวกเนี้ยหมายถึงว่า เรื่องภาษี ใช่ไหม หรือแบบระบบ business model หรืออะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าการทำธุรกิจฉันว่ามันมีหลายพาร์ทอะไรเงี้ย ถูก แล้วรู้สึกว่าแบบถ้าคนที่ไม่ได้เรียนมามันอาจจะยังมันจะงงไหม จริงๆมันงงมากตอนนี้ก็คือยังงงอยู่ในบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยไม่ยังไม่ได้เก่งมากแต่ว่าคือแม่งต้องพยายามแบบเรียนรู้จริงๆเลยพอรู้แต่รู้นิดเดียวเลย รู้ว่าแบบอ๋อใบกำกับภาษีคืออะไรแบบต้องมีบวก7นะแล้วก็ต้องมีแบบใบวางบินอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นรู้แค่นั้นเลยแต่พอมาทำจริงก็คือโอ้โหใบหักหน้าที่จ่ายพอคือตัวเลขอะจำไม่ค่อยได้หรอกว่าต้องยื่นอะไรบ้างแต่ว่าเราก็คือมีบัญชีไงแบบสำนักงานบัญชีเขาก็ช่วยแนะนำให้ว่าแบบต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามทำให้มันเป็น system routine ที่สุดแต่คือจริงๆยากนะงานบัญชีอะคือแบบนับถือคนที่ทำบัญชีเก่งๆจริงๆคือเอกสารแบบกองกันแบบเป็นล้านอะนึกออกไหมแล้วมันก็ต้องเอามาแบบซอสแล้วมันก็ต้องถ่ายครบอะไรอย่างเงี้ยจะมี4หน้าเป็นมา10ฉบับ ก็คือ40 หน้า 40 หน้าแล้วเราก็แม็ก แม็ก ใช่ปะ หิวแล้วไม่มีอะไรกินวะยิ้มไม่ได้เลยค่ะคุณขยันมากเลยค่ะเพราะจริงมันก็ดีเหมือนกันนะมันแบบมันไม่ต้องคิดอะไรมันมีคนสั่งให้เราทำแล้วก็แค่ทำใช่ไหม แบบนี้ยังจ้า แป๊บนึงนะคะเครื่องปริ้นคุณเพิ่งทำงานเสร็จอะค่ะเรียบร้อยค่ะคุณพี เรียบร้อยแล้วเหรอครับ ค่ะเรียบร้อยค่ะ โอเคขอบคุณมากนะครับนี่คือครบหรือเปล่าเนี่ย10 ครบสิ ฉ คะ10 ฉบับค่ะ ถ้าไม่ครบก็มานับผิดค่ะ โอเคอ๋อเขาเป็นเหมือนอ๋อดีจังเลยอ่ะเป็นแบบประหยัดหน้าหลังเลย ดีเก่งอ่ะคุณฟังช่วยแบบบริษัทประหยัดด้วยนะครับเฮ้ยชอบมากเลยนะอันนี้แฮปปี้จริงๆเป็นแบบลดต้นทุนโอเคอันนี้มิชชั่นให้ผ่านนะครับไม่เอกสารตกแค่เรื่องเดียวคือคำนวณเงิน วัดคงทุกได้เอกสารได้แค่กดเครื่องคิดเลขอ่ะนี่ก็มั่นใจโคตรเห็นว่าเอ้ยเพื่อนแม่งเรียนหมอบวกเลขแค่กระดาษแบบ20 หน้าน่าจะสบาย อ้าวจริงเครื่องคิดเลขมันรวนถ้าใช้สมองอะตรงแล้ว ๆตรงแล้ว ไม่น่าใช้เครื่องคิดเลขเลยไม่น่าไว้ใจเครื่องคิดเลขเลยมือจริงๆแล้วอะ ไม่ดี จริง โอเค คว้างทิ้งได้นะ โอเค ว่าหลังคือแบบนี่ต้องเชื่อสมองตัวเอง งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่า ดีค่ะ ว่าพี่แล้วเดี๋ยวเราไปทัวร์ที่สยามกันก็ไปทำรีวิวใช่ไหม ต้องไปทำรีลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ สะดวกนะ ให้คุณฟังแบบช่วยคิดหน่อยว่าแบบเราจะถ่ายกันยังไง ได้ค่ะแบบแพทกล้องข้าง แบบใช้เพลงอะไรแบบเดินได้ อันนี้ก็เป็นแบบตู้ PP ที่เราแบบโปรโมทให้เขา อันนี้เยอะเพราะพีพีอะดิ กวนเยอะพี่วันนี้เราก็จะแบบอยากถ่ายแบบรวมทุกตู้ที่สยามไงของ Snap ทั้งหมดจะมีอยู่แบบ 4-5 ตู้อะไรเงี้ยได้ค่ะ เดี๋ยวว่าเป็นแบบ โอเคตอนนี้นะคะจบภารกิจที่ออฟฟิศแล้วเดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปไหนกันต่อ ไปโอเคตอนนี้กำลังเลือกเพลงกันอยู่เนาะ ใช่ค่ะกำลังหาเพลงเพื่อที่จะว่ามาทำคอนเทนต์ในรีวิว คุณสมบัติของเลขาก็คือต้องทำรีลเป็นด้วย ต้องทำรีวิวกันด้วย คุณนี่ต้องการเยอะเหมือนกันนะคะจากเลขา ทุก ได้ วัน ไม่ยาก เคยทำป่ะปกติทำรีล เค ป่ะ ยก็เคยบ้างแบบเบสิกอะแบบต่อๆอะไรอย่างเงี้ย ก็คอนเซ็ปต์วันนี้ก็คือเรามีตู้ snap อาหาร อันนี้ไม่พูดถึง sculpture นะ มีตู้ snap อยู่ที่สยามเนี่ยฮะทั้งหมด 5 ตู้ เราอยากที่จะเหมือนโชว์ให้คนเห็นว่าทั้ง5 ตู้เนี่ยอยู่ที่ไหน แล้วก็เป็นยังไงบ้างโอเค โอเค ไม่ยาก แล้วเราก็ หาเพลงก่อน หาเพลงก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็เป็นถ่าย
ซึ่งวันนี้นะคะทาร์เก็ตของเราก็คือจะทำให้คลิปอะมีคนดู 5,000 ขึ้นไป ปกติเรนจ์มันอยู่ประมาณไหน ก็หลักพันนี่แหละ หลักพันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนี้ต้อง 5,000 อัพ หมื่นได้ไหม ได้หมื่นก็ได้ เอาไปเลยหมื่นอัพค่ะ เลขาฟังช่วย ทำได้ ท เราได้เลยนะคะ ำได้อะไรนะ ได้เลย ลืม นะ แล้ว คะ ไม่รู้แล้ว ได้เลยนะคะงงค่ะไปค่ะ โอเคนี่ก็คือตู้แรก อ่าฮะ จบแล้วเป็นตู้ที่ทำคอลแลบกับจูลีเมเกอร์ เฮ้ยฉันชอบดูเมเกอร์มาก จริงเหรอจริงเหรอนี่ฮะเราได้รูปกลับบ้านที่2ผ่านไปแล้วเหลืออีก3ตู้รอติดตามผลงานได้ก็คือคนถ่ายก็คือไม่ถ่ายดูถือกระเป๋าแล้วดูถือมืออันนี้ซีอีโอที่แท้จริง โอเคนี่ก็คือตู้ที่ 3 ที่สยามเนาะก็คือเป็น Color Culture เหมือนกัน อ่า แต่ ฮะ ว่าเป็น Color Culture ทำไม สะดุด ทำไมเลขาแบบคลัมซี่จังเลยอะฮะเป็นเลขาแบบนี้นี่แบบทำไมแบบคลัมซี่จังเลย ถ้าฉันอยากมีตู้ของตัวเองบ้างคือมันต้องทำไงบ้างก็คือบอกมืออย่างเงี้ยเหรอ ใช่ แบบเป็นตู้ฟรัง ได้ จะมีคนมาถ่ายปะ ก็ไม่รู้ ก็ลองก็ได้ขำๆ แล้ว อะไร แบบ เงี้ เท่าไหร่ ย อยากรู้ว่าแบบถ้าสมมติว่ากูอยากลงทุนตู้ สมมติอยากลงทุนใช่ไหม ใช่ ก็คือเราจะมีเป็นแฟรนไชส์ไงที่บอกไป แต่ว่าโมเดลมันก็จะแบบต่างกันไปก็อาจจะต้องคุยกันก่อน คือแต่ละที่ก็จะแบบไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราเปิดรับพาร์ทเนอร์ทั้งหมด ทุกคนสามารถมีตู้ถ่ายรูปได้ทั้งหมดเลย อยากมีตู้ที่บ้านก็ได้ แต่ตู้ที่ว่าได้ ได้ใช่ไหม ได้ แต่ก็รวยอ่ะ ก็คงต้องรวยอ่ะ ต้องรวยไม่ได้ ต้องรวยประมาณนึงเลย จริง เงี้ย จริง เออ งานแต่งไงเป็นตู้งานแต่ง ทุกคนแต่งกันได้แต่งเมื่อไหร่ น่ารักแต่งกับใครดี เอางี้เดี๋ยวถ้าสมมติมึงแต่งงานกูจะตั้งให้มึงฟรีเลย พูดแล้วนะคะ โอเคป่ะ อันนี้ต้องลงนะคะ อันนี้ต้องลงนะ แล้วก็แบบทุกคนแคปเอาไว้นะ พีพูดว่า ถ้าสมมติมึงแต่งงานกู ได้ จะตั้งให้มึงฟรีเลยก็เนี่ยสัญญาบนนี้เลย สัญญาวันนี้เลย คือถ้าผิดคำพูดนี่ก็คือมึงก็ ก็ฟ้องได้เลย แน่นอนได้ โอเค โอเคป่ะ ได้ งานแต่งมึงกูเอาตู้ไปตั้งให้ฟรี ได้ งั้นเดี๋ยวแต่งพรุ่งนี้เลยไปหาก่อน เราอยากแต่งงานเพื่อตู้ถ่ายรูปขนาดนั้นเลยเหรอ กูอยากได้ตู้ฟรีมาก อยากได้ตู้ฟรีฮะ อุ๊ย หรือมึงชอบอะไรมึงชอบแบบ ชอบคริสต์มาส เราชอบคริสต์มาสมึงก็ทำเป็นแบบปริ้นเป็นคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย แล้วข้างในก็ทำหิมะ ทำได้หมดทำได้หมด แต่ง เฟรมเฟิร์มก็แบบออกแบบใหม่นะเป็นแบบตู้ฟรังแอนด์คริสต์มาสอ๋อแฟรนแอนด์ผู้ชายแอนด์คริสต์มาส คนเยอะมาก คุณพีคะไฮโซพี นี่เลย ไฮโซสาลิ ไม่ไฮโซแต่ว่าอันนี้เป็นสาขาหลักของเรา อ่าฮะ ก็คือลีโด สาขาแรกเลยปะ เป็นสาขาแรกที่ตั้งแต่ตั้งบริษัทมา อ๋อ แล้วก็เลยกลายเป็นสาขาหลักเพราะมีตู้เยอะที่สุดด้วย ก็มีแบบมุมนี้แล้วก็มีมุมนู้นด้วย แต่มันกลายเป็นแลนด์มาร์คไปแล้วนะ แบบเวลามาสยามอะฉันกับเพื่อนก็จะแบบ ถ่ายตู้กันอะไรเงี้ย อ่า หรือแบบจริงๆล่าสุดอะคือแบบเลือกไปคาเฟ่เพราะว่ามีตู้ จริงปะ เฮ้ย จะได้แบบไปถ่ายรูปกันเลย ใช่ ใช่ไหม ใช่เพราะแบบรู้สึกอยากถ่ายแบบอยากถ่ายตู้กับเพื่อนอะไรเงี้ย ก็เลือกคาเฟ่ที่มีตู้อ่ะ จริงปะ เออ จริงๆก็ต้องถามแบบคนที่เป็นลูกค้าจริงๆแหละเพราะว่าตัวเราคือเหมือนพอเราทำตู้เยอะๆเราก็แบบ ไม่รู้แหละว่าคนอื่นคิดยังไงกับแบบกับร้านหรือกับตู้ถ่ายรูป ไม่แต่จริงเพราะแบบเหมือนเพื่อนฉันก็จะแบบผู้หญิงอะไรเงี้ยก็อยากถ่ายรูป มันเป็นคงเป็นแบบแอคทิวิตี้หนึ่งแหละ ใช่มันจะเป็นแอคทิวิตี้กับเพื่อนไปแล้วอะ ก็วิวก็จบไปแล้ว ถ่ายครบแล้ว snap ที่สยามนะ5ตู้ วันนี้เสร็จภารกิจแล้วปะ ไม่จริงๆ คือจะบอกว่าดีใจมาก เพราะว่าไอวิวสันนี้จะทำมาประมาณ 3 เดือนที่แล้ว แล้วคือไม่มีโอกาสมา แล้วก็ขี้เกียจด้วยแหละ ค่ะ แล้ววันนี้แบบฟังมาก็แบบมาถ่ายเลยทีเดียวจบ รี นี่แหละ วิวหน่อยแบบเป็นยังไงบ้าง โอ คะ เค กับการทำงานวันแรก กับการเป็นเลขาใช่ไหม กับการเป็นเลขา โอเค ก็เป็นเลขาที่แบบ สวย เออ อันนี้ก็คือแล้วแต่แบบส่วนบุคคลเนาะอะไรก็เป็น energy ที่ดี เป็นเลขาที่ energy ดี แบบคนที่อยู่ด้วยก็จะรู้สึกเฮ้ย active ตามเพราะจริงๆนี้แบบ5 โมงแล้วก็ยังรู้สึกแบบไม่ค่อยเหนื่อยเลยแบบไฟมาอะไรอย่างงี้ แล้วก็เป็นคนที่ทำตามบรีฟได้ถูกต้องทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็คือคะแนนในส่วนของการทำงานก็คือให้เต็มเลย10 เต็มคะแนนความละเอียดกูให้0ก่อนบวกเลขให้กูผิด
บอกแล้วว่ามันผิดเครื่องคิดเลขมันรวน 20,000เหลือ 19,000เนี่ยบริษัทขาดทุนนะฮะเกือบ 1,000 บาทนะฮะบริษัทขาดทุนมีการลักทรัพย์บริษัทเกิดขึ้นนะมีการขโมยหมวกนะครับไม่เป็นไรถือว่าแบบบริษัทก็ใจดีเป็นสวัสดิการ มัน ให้ เป็นส กับ วั พ ส นั ดิ ก กาง าร น อ ของ ยู่ เรา แล้วยูนิฟอร์มอ่ะ ให้เหมือนกับพนักงานบ้านเราจะได้กลมกลืนอะไรอย่าง เขา เงี้ย จะได้รู้ว่าเราทำงานที่ไหน ใช่ก็อันนี้ก็คือคร่าวๆแหละว่าแบบใน1 วันพี่ทำอะไรบ้างก็คือเข้าออฟฟิศทำเขียนเอกสารจัดการปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเซี่ยวหนึ่งนะเป็นเซี่ยวเดียว ก็จะมีจริงๆก็คือมีงานที่แบบเยอะมากอะไรเงี้ย ยอดเลยค่ะแล้วนี่ถามก่อนกลับไปดีกว่าอยากรู้ว่าแบบพี่แบบมีวางแผนธุรกิจต่อจากนี้ไหมว่าแบบมองภาพในระยะยาวเป็นลองแบบลองจะทำอะไรต่อ ทำอะไร แบบมองยังไงแบบก็ ธุรกิจอะไร คือจริงๆแล้วอ่ะด้วยชื่อของ sculpture อะครับคือจริงๆปิ่นเป็นคนคิดชื่อนี้คำว่า sculpture มันแปลว่าประติมากรรม ซึ่งประติมากรรมมันไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็นอะไรประติมากรรมแรกที่บริษัทนี้ก่อตั้งขึ้นมาก็คือโฟโต้บูธหรือว่าตู้ถ่ายรูปตู้สติกเกอร์ที่ทุกคนเรียกกันอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็ยังสามารถที่จะขยายออกเป็นประติมากรรมอื่นๆได้อีก เป็น sculpture อื่นๆได้อีกซึ่งเราก็มีแผนกันอยู่ แล้วก็คิดว่าน่าจะแบบเร็วๆนี้น่าจะได้แบบติดตามกันอะไรเงี้ยคงสนุกอ่ะอยากให้ทุกคนมาเล่นเหมือนกันน่าจะสนุก ฉันรู้สึกว่าแบบพอมาทำงานกับแกรู้สึกว่าแกแบบเป็นคนแบบแพชชั่นกับสิ่งเนี้ยรู้สึกว่าทำด้วยความสุขปะรู้สึกเหมือนแบบได้คิดอะไรต่อจากนี้อะไรเงี้ยหมายถึงว่าปัญหามันไม่ใช่ปัญหาที่แท้จริงมันคือแบบมันก็คือแบบเป็นปัญหาเล็กๆ ที่แบบจะต้องข้ามผ่านไปให้ได้แล้วก็แบบเพื่อที่จะแบบ เรียกว่าเป็นอุปสรรค achieve ต่อเป็นอุปสรรคมันไม่ใใช่แบบเชิงปัญหาว่าแบบเราแย่จังเลยเราท้อมากอะไรเงี้ยแต่มันจะเป็นแบบอุปสรรคที่แบบเฮ้ยเราจะก้าวไปยังไงดีให้มันแบบให้เฮียนี่มันออกไปเลยฮะแบบกูจะไปตรงนั้นแล้วอะแต่ว่ามึงช่วยเถิบออกไปหน่อยอะไรเงี้ยน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ดูเป็น energy การทำงานที่ดีอ่ะ ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับทุกคนแล้วก็ต้องรู้ว่าเราแบบกำลังทำอะไรอยู่มีสติ โอเคแล้วสุดท้ายฝากถึงคนดูหน่อยแบบเผื่อใครแบบมีพี่พีเป็นไอดอล จริงๆ คือการทำธุรกิจมันก็มีหลายแบบเนาะสมมติว่าเราแบบมีความถนัดอย่างหนึ่งอะเป็นแบบวิชาชีพอะอันเนี้ยก็สามารถเป็นหนึ่งธุรกิจได้ หรือใครที่เหมือนแบบเป็นคนที่แบบชอบหาโอกาสอะนึกออกฮะแบบชอบขายของอะเห็นแบบมุมมองใหม่ๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็สามารถ develop เป็นธุรกิจได้ หรือบางคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นแนวเหมือนแบบ innovative นึกออกว่า innovative ที่แบบชอบคิดชอบอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งธุรกิจได้คือรู้สึกว่าหนึ่งธุรกิจมันสามารถประกอบไปด้วยหลายๆอย่างมันไม่ต้องเกิดขึ้นจากแค่แบบมุมมองเดียวหรือว่าแบบหลักการเดียวเหมือนที่คนเขาชอบบอกกันปัจจัยสำคัญก็คือแค่ว่าแบบก็แค่ต้องทำไม่งั้นก็ไม่มีธุรกิจเกิดขึ้น ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหมโอเค ดีไหม ดี แล้วก็ฝากทุกคนไปดู Reels เนาะอย่าลืมถ้าใครอยากมีตู้สติ๊กเกอร์ก็ ก็ติดต่อ Sculpture Bangkok Snap Service นะครับสองแบรนด์ของเรา แล้วอย่าลืมตู้ฟรีถ้าแต่งงาน ตู้ฟรีของฟรัง X ผู้ชาย X Christmas โอเค ก็ขอบคุณที่ดูกันจบ แล้วก็สุดท้ายถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์นะจ๊ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ยูพี